สวัสดีค่ะเรามาตอนที่ดอกหาไทยหยาดทิพย์ EP ที่2เลยนะคะหลังจากที่เราได้ค้างงานไว้ที่แถวที่5นะคะต่อไปแถวที่6ให้เราเลื่อนเข็มเข้าไปในมุมเหมือนเดิมดึงผ่านขึ้นต้นด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ถักมุมเหมือนเดิมค่ะด้วย F 2หลักรวบพร้อมกันนะคะรวมโซ่ก็เป็น3หลักขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถัก F 3หลักรวบพร้อมกันนะคะขึ้นแถวที่6ค่ะในแถวนี้จะเริ่มขยายงานนะคะด้วยโซ่7เหมือนช่วงแถวแรกเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7ก่อนอื่นต้องขออภัยในเสียงด้วยนะคะเสียงมันจะแห้งๆหายๆนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายนะคะแล้วก็พันเข็มค่ะเว้นหลักแรกปักเข้าไปที่หลักที่2งัดขึ้นมาค่ะงัดเข็มแล้วก็ถักเหมือนที่เราสอนคลิปที่แล้วนะคะเราแทงข้างหน้าลักษณะนี้ค่ะเว้น1หลักซ้ายขวาถักดึงขึ้นมาให้เท่ากันนะคะอย่าลืมงานเราจะได้ฟูขึ้นมาสวยงามค่ะตรงนี้ก็แทงไปเลยเนี่ยช่องละ6ใช่ไหมคะเป็น12หลักแถวนี้เว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายก็จะเหลือ10ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอยากรู้วิธีขึ้นต้นก็ไปดูที่ดอกหาไทยหยาดทิพย์ EP ที่1นะคะเราลงไว้เมื่อวานนี่ค่ะแถวนี้จะได้ทั้งหมด10หลักค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ข้ามตรงนี้มานะคะปักเข้าไปที่หลักที่2ค่ะเหมือนเดิมงัดขึ้นมานี่นะคะระหว่างลายจะได้โซ่7ช่วงลายต่อไปก็จะขึ้นสับหว่างถ้าใครไม่ต้องการลายห่างอยากได้ลายแน่นๆทีๆตรงนี้สามารถปรับเป็นโซ่5ได้นะคะทุกคนนี่ค่ะถักมาได้10หลักแล้วก็เว้นหลักสุดท้ายไว้นะคะถักไปจนถึงมุมก่อนถึงมุมก็อย่าลืมนะคะโซ่7แล้วก็ถักมุมด้วย F 3หลักรวบพร้อมกันตรงมุมก็ขั้นด้วยโซ่3ตลอดแล้วก็ F 3หลักรวบพร้อมกันลงช่องเดิมนี่นะคะแถวที่แล้วเป็น2ใช่ไหมแถวนี้ก็จะเริ่มมี3ดอกค่ะซ้ายขวาจะเป็นโซ่7นะคะในนี้จะมี10หลักขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7ถักออกจากมุมขยายด้วยโซ่7แล้วก็เว้นหลักที่1งัดหลักที่2ขึ้นมาดึงขึ้นมาสูงๆก่อนแล้วค่อยปลดนะคะงานเราจะได้เท่ากันอย่างที่บอกนี่ค่ะก็ถักแบบนี้วนรอบจนสุดแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวเราถักวนรอบคอจนมาถึงจุดจบแถวก็จบด้วยโซ่7เสร็จแล้วก็ปักลงไปจุดรวบของมุมนะคะแล้วก็ดึงผ่านตรงนี้ก็จะเป็นโซ่7นี่นะคะแล้วต่อไปแล้วก็ปักเข็มเข้าไปในโซ่ดึงผ่านแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3แทน F หลักแรกขึ้นมุมเหมือนเดิมค่ะ1 2 3ลงที่เดิมนี่นะคะในแถวนี้เราก็จะ copy แถวนี้ค่ะออกจากมุมโซ่3แล้วก็เริ่มถักฐานดอกใหม่นี่นะคะดอกใหม่ก็จะเริ่มผุดขึ้นตรงนี้ผุดขึ้นตรงโซ่7นะคะ
ถักออกจากมุมโซ่3 F ค่ะลงไปบนโซ่4กึ่งกลางของโซ่7แต่ถ้าใครใช้ตรงนี้เป็นโซ่5เพื่อที่ลายจะได้แน่นขึ้นก็ปักลงในโซ่3นะคะกึ่งกลางนั่นเองในนี้ก็ขั้นด้วยโซ่3เหมือนกันค่ะแล้วก็ F ปักลงที่เดิมมันจะเป็นเหมือนกลวยนะคะตรงนี้ฐานดอกใหม่โซ่3เหมือนกันนะคะแล้วก็เริ่มถักในดอกนี่เว้น1หลักปักลงไปงัดมาด้านหน้าค่ะนี่แบบนี้นะดึงขึ้นมาปักเข็มยาวๆนี่จะได้ถักง่ายๆนะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายในแถวนี้ก็จะเหลือ8หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8จะเหลือ8หลักนะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายในโซ่7ก็ถักเหมือนกันค่ะสำหรับดอกใหม่โซ่3 F ลงไปในหลักที่4คั้นด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมนี่ค่ะก็จะได้ฐานดอกใหม่ตรงนี้โซ่3เสร็จแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะเว้นหลักแรกปักลงหลักที่2ถักไปจนถึงมุมค่ะถักมาจนถึงช่วงมุมโซ่3แล้วก็ถักปกตินะคะ1 2 3 4ปักลงไปในโซ่4 1 2 3 F ลงที่เดิม1 2 3เราจะเน้นช่วงมุมค่ะบางคนลืมตรงนี้นะคะอย่าลืมว่ามีโซ่3แล้วก็ปักลงมุม F 3หลักรวบพร้อมกัน1 2 3 F 3หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมนี่นะคะนี่ตรงมุมก็จะมีเหมือนกันนะคะจาก3ดอกใหม่ก็จะกลายเป็น4ค่ะงานก็จะเริ่มขยายให้ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านกับจุดรวบตรงมุมดึงผ่านค่ะต่อไปแถวที่8เลื่อนเข็มเข้าไปตรงมุมเหมือนเดิมแล้วก็ถักมุมปกติในแถวที่8นี้เราจะเริ่มปรับแพทแล้วนะคะในต้นแบบหรือในภาพนั้นมันไม่มีแถวนี้แต่เราจะมาเพิ่มเพื่อความลงตัวของตัวดอกเพราะว่าเราต้องการให้ดอกบนสุดนี้เป็น1หลักหรือมันจะได้ออกมาเป็นแหลมๆนะคะนี่ค่ะมันจะได้ออกมาเป็นแหลมๆถักออกจากมุมโซ่3เหมือนเดิมถักออกจากมุมนี้โซ่3หมดนะคะยกเว้นตอนขยายงานมีโซ่7เพื่อที่จะเป็นฐานดอกถัดไปนั่นเองจำง่ายๆเลยในมุมก็โซ่3ถักออกจากมุมก็โซ่3ยกเว้นตอนที่เราจะขยายงานด้วยโซ่7แถวเดียวนะคะในแถวนี้นะคะเราจะถัก F 2หลักรวบพร้อมกันค่ะปลดค้างไว้ครั้งที่1ครั้งที่2ลักษณะเหมือนมุมเลยนะคะแต่เราจะถักแค่2ครั้งรวบพร้อมกันแถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่3แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่4เสร็จแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F ค้างไว้ F ปลด2ค้างไว้รวบพร้อมกันในแถวนี้เป็นแถวปรับนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องถักตามเราก็ได้ค่ะแต่เราจะปรับเพราะว่าเราต้องการบนยอดแหลมๆแบบนี้นะคะโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็เว้น1หลักแล้วก็เริ่มถักดอกนี่ค่ะF ตักหน้านะคะนี่แบบนี้เว้นหน้าเว้นหลังในแถวนี้ก็จะเหลือ6ค่ะนี่นะคะจาก12เหลือ10เหลือ8เหลือ6นะคะให้เช็คงานด้วยเดี๋ยวงานเราจะไม่ได้รูปทรงนะทีนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้ค่ะ F ลงไปในช่องโซ่3นี่ปลดค้างไว้ครั้งที่
ครั้งที่2แล้วก็รวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่4แล้วก็ F 2 หลักรวบพร้อมกันนี่นะคะในแถวนี้เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะมันจะแปลงมาจากแพทเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะเพื่อความลงตัวของงานนะแล้วเราก็ถักในดอกเหมือนเดิมเว้น1หลักแรกแล้วก็ปักลงหลักที่2 3 4 5นี่นะคะได้ครบ6หลักก็ถักเหมือนเดิมด้วยโซ่3แล้วก็เริ่มถัก F 2 หลักรวบแบบนี้นะคะพอถึงมุมก็อย่าลืมว่าต้องมีโซ่3ก่อนแล้วค่อยตัดมุมออกจากมุมก็อย่าลืมถักโซ่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะวนรอบเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักจนมาถึงจุดจบแถวจบด้วยโซ่3ปักไปจุดรวบของมุมแล้วก็ดึงผ่านในแถวต่อไปนะคะก็เลื่อนเข็มเข้าไปในมุมแล้วก็ขึ้นมุมเหมือนเดิมด้วยโซ่3แล้วก็ถักมุมค่ะ F 2 หลักรวบโซ่3 F 3 หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมนี่นะคะเสร็จแล้วก็ก๊อปปี้แถวนี้ได้เลยก็คือโซ่3แล้วก็ทำ F ขั้นด้วยโซ่2 4 หลักค่ะออกจากมุมก่อนด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงไปในโซ่4นี้ขั้นด้วยโซ่2หลักที่1 F หลักที่2โซ่2 F หลักที่3โซ่2 F หลักที่4พอหลักที่4นี่ถักโซ่3แล้วก็ลงลายเลยนะคะระหว่างลายตรงนี้เหมือนกันมันจะเป็นโซ่3หมดเลยนะคะเนี่ยระหว่างลายตรงนี้เป็นโซ่3หมดเลยยกเว้นไอ้ตรงขยายลายเป็นโซ่7แถวเดียวนะคะโซ่3เสร็จเว้นแถวแรกก็ตักลงในหลักที่2ดึงขึ้นมาหลักที่1 2 3 4แถวนี้จะเหลือ4หลักนะคะนี่งานเราก็จะเริ่มปิดแล้วทีนี้1 2 3ถักออกจากลายแล้วก็ถักเหมือนเดิม F 4 หลักขั้นด้วยโซ่2นะคะหลักที่1โซ่2หลักที่2โซ่2หลักที่3โซ่2หลักที่4หลักที่4ปุ๊บก็โซ่3เลยแล้วก็ลงลายนี่นะคะถักวนไปจนจบแถวอย่าลืมว่ามีโซ่3แล้วค่อยมุมนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดสีเขียวเลื่อนขึ้นมาเลยนี่เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดสีเขียวค่ะเราถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข้าไปในมุมเหมือนเดิมค่ะดันไปด้านหลังดึงไหมผ่านจบแถวในแถวต่อไปเราก็จะเริ่มทำเหมือนเม็ดข้าวโพดนะคะลงใน3ช่องนี้ก่อนอื่นขึ้นมุมก่อนด้วยโซ่3ขึ้นมุมเสร็จก็ถักออกจากมุมด้วยโซ่3เสร็จแล้วก็เริ่มถักเหมือนเม็ดข้าวโพดเนี่ยค่ะ F ลงไปดึงขึ้นมาครั้งที่1 F ครั้งที่2ปลดหมดนะคะ F ครั้งที่3พอ F ครั้งที่4หมุนงานเล็กน้อยปักเข้าไปในหลักแรกดึงผ่านโซ่5พลิกกลับมาก็ถักเหมือนเดิมค่ะใครถนัดปลดเข็มก็ปลดเข็มนะคะใครถนัดพลิกงานก็พลิกงานอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยคนปลดเข็มก็ปลดออกมาแล้วก็ปักไปในหลักแรกดึงผ่านแล้วก็ถักโซ่5เนี่ยมันก็เหมือนกันอยู่ดีช่องที่3ก็ทำเหมือนเดิมพอช่องสุดท้ายถักโซ่3นะคะเพราะว่าโซ่3ริมตรงกลางมีแค่โซ่5ค่ะนี่เสร็จแล้วก็เว้น1หลัก
ปักในหลักที่2ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2หลักถัดไปค่ะในแถวนี้ก็จะเหลือ F 2 หลักแบบนี้นะคะแล้วก็ถักเหมือนเดิมออกจากลายนี้โซ่3เหมือนกันค่ะแล้วก็ย้อนไปถักเม็ดข้าวโพดขั้นด้วยโซ่5แบบนี้นะคะนี่ค่ะถักยาวไปพอถึงมุมก็อย่าลืมโซ่3แล้วก็ถักมุมออกจากมุมก็โซ่3แล้วก็ลงเม็ดข้าวโพดนะคะถักยาวไปเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเหมือนเดิมเราถักจนมาถึงจุดจบแถวก็จบด้วยโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ปักเข็มเข้าไปจุดรวบดึงผ่านจบงานเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นงานเหมือนเดิมตรงมุมโซ่3 F 2 หลักรวมโซ่ก็เป็น3รวบโซ่3 F 3 หลักรวบพร้อมกันในแถวต่อไปเราก็ copy แถวนี้ค่ะก็คือออกจากมุมโซ่3แล้วก็ในช่องนี้ช่องละ6 หลัก1 2 3 F ลงไป6 หลักในช่องแรกเลยในโซ่5นี่นะคะดึงขึ้นมาปลด2 3 4 5 6เสร็จแล้วก็ข้ามค่ะมาช่องอีกฝั่ง6 หลักเหมือนเดิมถัก F ลงไปค่ะ3 4 5 6รวมเป็น12 หลักนะคะทีนี้ออกจากนี้ก็โซ่3แล้วก็ให้ปัก F ลงไปตรงกลางค่ะบนนี้ก็จะเหลือ F หลักเดียวแบบนี้นะคะแหลมๆโซ่3เสร็จแล้วก็มาทำ F 6 หลักลงในโซ่5ถักช่องละ6 หลักนะคะ4 5 6 1 2 3 4 5 6โซ่3เสร็จแล้วก็ปัก F ลงระหว่างนี้เลยค่ะดึงขึ้นมาค่ะแล้วก็โซ่3แล้วก็เริ่มถักเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะถึงมุมนะก็โซ่3เสร็จแล้วก็ปักมุมออกจากมุมก็โซ่3อย่าลืมนะคะถักไปจนจบแถวเราได้ถักวนรอบจนจบแถวก็จบด้วยโซ่3สีดึงผ่านในมุมแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ถักมุมนะคะทีนี้เราก็เริ่มก๊อปปี้ตั้งแต่แถวนี้หรือตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมคะถักออกจากมุมโซ่7แล้วก็ก๊อปปี้ทุกอย่างที่เป็นตั้งแต่ต้นคลิปมาเลยค่ะตั้งแต่ช่วงนี้มาเลยงานมันจะมีแค่นี้นะคะเว้นหลักแรกแล้วก็ปักตักขึ้นมาแถวที่แล้วเป็น12แถวนี้จะต้องเหลือ10เพราะว่าเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะนี่ค่ะงานมันจะมีแค่นี้ซ้ำๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไม่สาธิตให้ดูแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันก็เหมือนต้นคลิปอะเนาะเพื่อย่นเวลาในการทำคลิปนะคะเราถักทีละเล็กละน้อยแล้วมาร้อยเรียงตัดต่อเป็นคลิปกว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะนี่นะคะได้อย่างนี้ก็เริ่มถักโซ่7 ขั้นเหมือนทุกอย่างที่ต้นคลิปเลยนะคะวางงานลงคอมันก็จะย่นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บริมคอทีหลังนะคะตอนเรารีดมันก็จะดูดีกว่านี้เนาะนี่ค่ะลายมันก็จะได้ประมาณนี้นะเราจะถักตามแบบเลยก็คือจะถักมาประมาณ1 2 3ดอกเต็มนะคะนับแต่ดอกเต็มนะไม่ได้นับตรงนี้1 ดอก2 ดอก3 ดอกนะคะหรือใครจะถักตามภาพที่ว่าสีม่วงคือเขาถักดอกนี้ให้เสร็จแล้วเขาก็จะเข้าแขนนะคะสำหรับคนที่ประมาณไซส์36ลงมาค่ะแต่เราจะถักตามแบบที่เราถักไว้นี่เลยนะคะแล้วก็มีลาย F ผสมด้านล่างนั่นเองแต่เราจะถักไว้อีก1 ผืนนะคะสำหรับคนที่ต้องการลายนี้ทั้งตัวเนาะ
เอาใจทั้ง2แบบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ